วัสดีครับมาหาใครขายประกันเนาะไม่เปล่าไม่เอาผมมาส่งหมายครับหมายอะไรฉันไม่เคยทำความผิดหมายสารครับผิดบ้านหรือเปล่าคุณไม่ผิดครับถูกแล้วครับเรื่องของมันไม่ของมันเหรอของมันใช่ไหมหมายเดี๋ยวคุณเดี๋ยวถึงไปมันเสร็จไหนผมก่อนคุณอยู่แต่บ้านแล้วไปทำงานบ้านอะไรเมื่อวานนี้ฮะบนดอยเฮ้ยคุณลุงผมมาส่งหมายสารน่ะเซ็นให้หน่อยลุงได้ยินผมไหมเนี่ยลุงผมเอาหมายสารมาให้หมาอะไรอ่ะหมาอยู่บ้านครับหมาปะมีนะไม่เซอะไรนะนั่งอะไรอ่ะลุงหมาอะไรไม่เอาลุงเขาบอกเอาไม่เอาหมาไงฮัลโหลแกเคยสงสัยไหมว่าทำไมเขาถึงกลัวแกนักหนาเนี่ยทำไมเขาไม่รับหมายสารไม่รู้ใช่ไหมอยากจะรู้ไหมเดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเองไปสวัสดีครับผมหมายดีมาส่งหมายสารเขา